ส่กระสุนไปในรูบนก่อนแล้วก็ดึงตรงนี้ใส่อย่างนี้แล้วก็ยิงตรงนี้ยิงสามารถยิงได้เลยกดนะแกรนด์สตอรี่อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับตูนครับพี่ไต่ค่ะแกรนครับวันนี้ DIY ของเล่นแสนสนุกของพวกเราคือปืนสไปเดอร์แมนเพราะมันทำท่าเหมือนสไปเดอร์แมนยิงใหญ่ยิงอย่างนี้ไหมสไปเดอร์แมนมาเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันก่อนเลย
ปืนนี้นะเป็นปืนที่สำหรับใช้ยิงมือเดียว วิธีการเล่นอันนี้นะครับ เราก็ต้องใส่กระสุนไปในรูบนก่อน แล้วก็ดึงตรงนี้ใส่อย่างนี้ แล้วก็ยิงตรงนี้สามารถยิงได้เลย กดนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลย คนละ3 ลูก เมียนจืดเฮ้ย โดนโอ้ย โดน โดน ลูกสุดท้ายแล้วเหรอ โดน ล็อกเป้าจริงอ้าว โดน โอ้ลอยข้าม เป็นไงบ้างชอบไหม ก็เท่ดีเพราะมันใช้แค่มือเดียวก็ยิงได้แล้ว แล้วก็ลูกกระสุนมันยังมีหลายแบบอีกด้วยนะน้องแกนชอบใช้บีบีกันมากที่สุดเพราะว่ามันเบาแล้วก็บางทีมันก็กระเด้งไปโดนถ้วยด้วยโกง ของ นิ พี่ สั ตาย พี่ตายชอบเป็นลูกกระสุนตะเกียบแบบนี้โอ้ใช้ยากจังนี่เพราะว่าไม่รู้อ่ะใช้แล้วมันยิงได้อะ แล้วอันนี้ก็เล็กด้วย ก็สนุกดีนะอันเนี้ยแต่จะมีความเล็งยากนิดหน่อย แต่ก็เราก็สามารถกะได้ ก็กระสุนนะคะก็จะมีที่ใช้ได้ก็ยกตัวอย่างเช่น เป็นกระดาษม้วน เป็นตะเกียบตัดหรือว่าจะเป็นบีบีกันก็ได้ ก็แล้วแต่อยากใช้อะไรก็ใช้ ก็อันนี้ทำไม่ยากเลยนะ ใช่ก็แค่ม้วนกระดาษแล้วก็ทับอย่างอื่นอีกนิดหน่อย ติดกงติดกาว่าไป ก็ถ้าใครสนใจก็ไปลองทำกันดู ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย